ลมแห้งพี่น้องโอ้ลมคือแห้งแท้ฟ้าถึงเงื่อนข่อยฝนฟ้าใส่พี่น้องเอ้ยฟ้าเด็ดฝนสาดเข่ามาฟ้าในเฮือนโอ้ยเครื่องข่อยเปียกแล้วบนนอนน้ำโอ้สะดวกดีเนาะ พี่น้องเบิ่งรถเดียวพี่น้องฝนตกคักเลยมันเปียกหัวคันไหลเลยพี่น้องเลยพวกฝนตกใหม่พี่น้องยังเมื่อคืนมีลมน้ำอีกเบิ่งในเฮือนข่อยฝนตกใหม่เขาเจ้าบ่ให้อาบน้ำฝนพี่น้องพอบ้านประกาศเบิ่งแดงนี่พี่น้องเอ๋ยว่าฝนสิตกห้ามให้ทุกคนออกไปแล่นตากฝนเพิ่นว่าย่านมันมีเชื้อโรคมีโรคไข้เจ็บมีโรคไข้ไข้เจ็บมานำอันนั้นฝนน่ะนะพี่น้องเอ๋ยเพิ่นบ่ให้ตากฝนให้อยู่แต่เรือนไผเรือนมันบ่ให้โต้งไว้กินอีกพี่น้องเอ้ยเสือก้อยเด้อเฮ็ดโอ้ยฟ้าเรือพี่น้องฝนมันฟ้าลงมาพี่น้องฟ้าลงมาใส่อันนี้ในเรือนผีฟ้าโอ้ยถือเสือข่อยเบิดตายฝนฟ้าเพราะว่ามันมีลมพี่น้องมันฟ้ามาจากป้องตัวนี้นี่พี่น้องเลยจักลังกับสีหัวแน่กับปนันพี่น้องโอ้ยตกใส่เสือเบิดเลยเดี๋ยวปูเสือออกก่อนพี่น้องฝนฟ้ากองไว้นี่กองพี่น้องฝนตกแห้งขนาดเอาเงินก้มเลยเขาคนที่เขาจะไก่กัน ไอ้รู้อะไรไรสดเสือพี่น้องน้องก้มกับบ้านตกแห้งขนาดพี่น้องถึงลมมากพี่น้องลมมากแล้วคือเพิ่นประกาศไว้เลยพี่น้องเพิ่นว่าลมฝนสิมาแห้งลมพี่น้องมีทั้งฝนทั้งลมบาดนี่เย็ดคือลมแห้งแท้เดี๋ยวสิลามาเด้อพี่น้องเพราะว่าข่อยลบอยู่หม่องปลอดภัยลมแห้งพี่น้องโอ้ลมคือแห้งแท้ว่าหลังกระสีไปวะเนี่ยปาดทางขี้ไฟพี่น้องเอ้ยฝนกับหัวไหนหลังกระสีหัวพวกมันอันนั้นหลังกระสีเก่าเลยพี่น้องเอ้ยขี้ไฟเต็มเลยมีแต่ฝนมีแต่น้ำขี้ไฟหัวแห้งตายป้าพี่โตฝนแห้งป้าพี่น้องฝนตกแห้งขนาดโอ้กบเขียดคือเสียออกรูเล็บอยู่พี่น้องฟ้าถึงเงื่อนข่อยฝนฟ้าใส่พี่น้องเลยฟ้าเด็ดเพื่อนคอยเปียกเวิร์ดอีแม่เพิ่นอยู่ไหนบ่ต้องย่านแม่คอยปลอดภัยโอ้ยน้องเก้
จะได้ล่ะนั่งลงนั่งลงนอนอยู่ดีนอนอยู่ดีๆฝนตกละปอดพี่น้องขึ้นมาถึงโอ้น้องกี้ขึ้นอยู่นี่แหละน้องกี้เอ้ยฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ยเพื่อนคอยเปียกเบิดเพื่อนเปียกเบิดโอ้ยโอ้ยหมอนก็ดิหมอนกับเปียกแล้วพี่น้องจะเป็นตกแห้งน้องกี้ก็ขึ้นมาถึงเพื่อนเนี่ยพี่น้องเลยหนาวแห้งนอนลานอนเกือบไอชุกโอ้ยก็ให้เปียกโอ้มันมีลมแห้งหลายพี่น้องฝนฟ้าใส่เลื่อนเบิดบนหลังคาเพื่อนอยู่นะพี่น้องเอ้ยน้ำมันหัวลงฝนฟ้าฝนสาดเข่ามาป๊าดในเฮือนโอ้ยเครื่องขอเปียกแล้วบนนอนน้ำตายเอาเครื่องไปลบดีไซน์บ้านนี่เปียกเบิดเทื่อนพี่น้องฝุ่นมันพามาทางนี่บ่เลยแอะฝนตกใหม่ตายส่งเสือโอ้ยเปียกเบิดเปียกเบิดแล้วพี่น้องมาใบมองมันฝนมาพาเสือเปียกนะบ่เลยเอาเข้าตู้เว้ยสินอนเป็นบ่แน่นี่บ่นอนก็ดีบ่นอนสินอนเป็นบ่พี่น้องตายปลั๊กไฟน้ำบ่ถึงกะติหม่องข่อยนอนโอ้ยหัวแห้งอยู่ดิพุ่นฝนแห้งคักพี่น้องแน่ฝนห่วยแล้วพี่น้องฝนห่วยแล้วห่วยเลยบ่บัดนี้แต่อีต้นน้องกี้นอนด่านอนโอ้ยหนาวแฮงมันนั่นฝนพาใส่มันพี่น้องเอ้ยอยู่ข้างดุมมันก็เลยแล่นขึ้นมาทั้งเฮือนเลยนอนอยู่ห้องหน้าห้องอ้ายซุกเจ้านี่เด้อน้องกี้เด้อฝนจะว่าเปียกไว้ประจักษ์ของไอ้ซุกนี่ป้าโถพี่น้องซุ่มโอ้เกือบเปียกฝุ่นหอยฝนฟ้าพี่น้องเลยเน่เศร้าเลยพี่น้องฝนห่วยแล้วห่วยเด้อแค่ตีว่ามีร่มแค่ตีโอ้ยังมีร่มอยู่พี่น้องน้ำถ่วมกระด้างเลยห้องคอยเห็นเปียกแม่เอ้ยว้าทางใหม่เฮาฝุ่นป้าที่ตัวทางเงินปีใหม่แห้งน้ำเต็มปองรออยู่พี่น้องเอ้าฝุ่นน้ำเต็มกล่องรอเลยคุณนะโอ้ย
มันบ่มีทางระบายนี่นะเพิ่นบ่ทันได้ขุดเพราะว่าบ่คิดว่าน่ะมันสิบ่คิดว่าสิมีฝนตกนะพี่น้อง กำลังลงไฟ กำลังถ่ายเกม สบายดีพี่น้อง FC ได้น้อย มันคือมั่ว ได้ แท้ ค่ะ ฮะได้คามเจ้า ตอนนั้นอิดไอ้น้อยบอกให้ผัวนะคะผมเอามาผัว เปล่า ไฟพ้นโต๊ะเลยน้อยพ้นโต๊ะเหมือนกันน้ำเต็ม เจ้าแลนนี้ ผมก็เล่นกันได้เพื่อน โอ้โห น้ำเต็มผมก็เลยไฟหมดผมก็เสียดายนะคะมึงเลยที่มันผูกบนนี้ ว่าพอดีเด้อพอดีอันนั้นยามม่อน แม่สิกำลังไฟขอใหม่ดังไฟปลูกควันหืดเรื่องมันคือ จะบ้านเลยว่าเก็บ โด ฝนตกจากฝนตกกันแนวนี้พี่น้องเอ้ยมันพูดเป็นแกงอยู่คุณน้ำมันบ่ไหลพี่น้องบ่ท่านได้พุดท่อใส่มาเบิ่งทางพี่น้อง ทางอยู่นอกทางแนวนี้เลยพี่น้องเวลาฝนตก เปียกว่าเพื่อนเจ้าเอ้ยเจ้าเปียก เงื่อนข่อยบ่นอนกับเปียก เออ มันฟ้าใส่แหนะฟ้าใส่ซุ่มแหนะฟ้าพี่น้องทางหลังจากฝนตกใหม่แนวนี้พี่น้องเอ้ยหูสุดเลยน้ำท่วมบัดนี้ รถไฟสิขี่ไปใส่ดิเดือสิขี่มาใส่อันนี้พี่น้องป๊าดที่ทน้ำในทางโอ้พี่น้องเอ้ยมีแต่น้ำเบิดเลยนะแค่ในทางบ้านเฮาป๊าดจะย่างจำพี่น้อง เล็กน้อยมันเด่นนะปาดทีโถนี่ว่าท่านได้ใส่ข้องเนาะมันก็แห้ง มาแต่ใส่มาแต่เพื่อนมารีวิวทางนี่พี่น้องเบิ่ง เปียกว่าเพื่อนจ้ะเปียกเบิด เพื่อนคอยคือกันอันนั้นเปียกเบิดเครื่องตากไว้โอ้มีรถมานั่นเขาสิขี่ไปจังไหนเฮ้ยสิขี่ไปจังไหนโอ้โอ้สะดวกดีเนาะ พี่น้องเบิ่งรถเดียว เจ็ดไปซ้ำนี่พี่น้องเลยบ้านเฮาแนวนี้เวลาฝนตกใหม่มันแนวนี้พี่น้อง โอเคพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงเท่านี้นะพี่น้องรีวิวเส้นทางหมู่บ้านให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆมื้อนี้หลังจากฝนตกน้ำเป็นจะได้พี่น้องคลิปนี้เบิดเท่านี้นะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อวันนี้สิย่างลัดไปทางใหม่เฮาฝนตกใหม่พี่น้องอุ้ยย่างมากแนมเห็นเขียดสิขุดอยู่บ่เด้นี่ตาเขียดเอ้าจุ่มลงน้ำแล้วพี่น้องเต้นแล้วมันจะไปไสก็เห็นได้ว่าจะอยู่ไสนี่ได้พี่น้องนี่เขียดนี่เขียดหมูเจ้าแคมให้หน้า อย่างว่าตามทางเห็นเฉย